วัสดีผมคือสไปเดอร์แมนที่ไหนเออเราถูกหวยจ้าถูกหวยแดดเต็มใช่ถึงประมาณสวัสดีครับสวัสดีอ้าวใครวะลืมสวัสดีครับผมเองว่าไงคุณเป็นคนดีเสร็จแล้วใช่ไหมว่าไงอะสวัสดีพีเตอร์สไปเดอร์แมนเอาชุดไปด้วยไหมพีเตอร์ชอบบอกหน่อยนอกจากชอบอยากสิคนดีๆนะโอเคเหรอขอบใจครับผมเร็วๆดิเดี๋ยวมันตบหัวทิ่มเลยจะเอาชุดไปด้วยไหมปีเตอร์ไม่ครับผมไม่อยากเอาชุดไปด้วยมันสำคัญงานนี้คงจะไม่มีเจอฉันอีกนะเย่ฉันมาถึงแล้วสถานที่ที่จะเลือกตั้งสวัสดีคุณเป็นใครกันเนี่ยนายก็รู้จักฉันนี่ดิเพื่อนกันนี่วะกูลืมฉันไม่เป็นไรโทษทีเป็นบ้าอะไรของนายเนี่ยนี่สินะที่เราจะเลือกตั้งใช่แล้วแต่เราต้องไปตามหาก่อนว่าใครเป็นคนยิงเสือดำโอเคไหมเฮ้ยต่อได้ไงวะทำไมนายไม่ไปตามหาคนยิงเสือดำกำลังจะไปครับผมจริงเหรอแล้วคุณยิงเขาทำไมเนี่ยไม่ได้ยิงแค่เอาไรเฟิลจ่อโอ้โหนี่ที่นี่งั้นเหรอใช่เป็นชัยอยู่แถวนี้เราต้องตามหาเขาจริงเปล่าใช่แล้วยิงยิงโอเคอย่างแรกเราจะไม่หาโทนี่ใช่ไหมโทนี่ไม่สำคัญคนที่สำคัญคือนายต้องช่วยโลกจากคนที่ยิงเสือดำไม่อยากพูดชื่อเหรอใช่เดี๋ยวกูได้เข้าคุกไม่เป็นไรช่องเราจะไม่บินช่องเราจะยังอยู่เฮ้ยคืนเต็มหน้ากูเลยเฮ้ยคนยิงเสือดำฉันไงเป็นชัยอย่ายุ่งกับฉันไม่งั้นจะเอาอะไรฟันจอสไปเดอร์แมนหนีออกจากบ้านพาร์ท2นั่นเป็นชัยใช่ไหมไม่ใช่ฉันว่ายาลาในกอดแต่ฉันว่าฉันอยากสีปีเตอร์ปาร์เกอร์ไม่จริงนะไม่เอาโอเคจัดไปใช่ไหมปีเตอร์ว่าไงนะขอบใจ